วันนี้เป็นวันที่2นะคะเช้าวันที่2ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5:30ได้ค่ะแล้วก็จะขับรถไปใส่บาตรกันที่สะพานมอญค่ะไปกันเลยอยากบอกว่าตอนเช้านี่มีคนมารอใส่บาตรเยอะมากนะคะใครที่จองไว้นะคะก็จะได้เหมือนชุดมาใส่แบบถ่ายรูปกันด้วยนะคะก็พร้อมของใส่บาตรด้วยประมาณ100บาทนะคะแต่คุณแม่ไม่ได้จองไว้นะเธอไม่ได้จองไว้เราก็เลยต้องไปหาซื้อตอนเช้านี่เลยได้แล้วชุดใส่บาตรของเรารอใส่บาตรยังไม่ตื่นเลยนะเนี่ยคนเนี้ยมาทำอะไรตอนเช้าครับมาใส่บาตรครับว้าวแม่ใส่ตัวนี้ไหนต้องใส่ยังไงบอกแม่ดิระหว่างรอพระมานะคะก็ถ่ายรูปเล่นกันเก็บความทรงจำดีๆไว้นะคะถ่ายรูปคู่กับพวกพี่ที่มีผ้าถุงสีแดงเสื้อสีขาวด้วยทาแป้งเหมือนคนมอญด้วยพระมาแล้วค่ะได้เวลาใส่บาตรแล้วนะคะนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะใส่บาตรกันตอนเช้านี่เลยนะคะอยากบอกว่าคนที่นี่ใจบุญมากชอบทำบุญนะคะนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะหลังจากใส่บาตรกันเสร็จก็มาฝากท้องกันตรงนี้เลยนะคะก็จะมีพวกโจ๊กอาหารเบาๆนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นของฝากด้วยร้านนี้นะคะมียูทูบเบอร์หลายท่านนะคะมารีวิวไว้แต่รอบนี้เราไม่ได้ทานนะเพราะที่โรงแรมมีอาหารเช้าไว้ให้แล้วพาชมบรรยากาศเฉยๆหลังจากเราทานอาหารเช้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกเลยจะไปด่านเจดีย์3องค์ค่ะและตอนนี้ก็ถึงด่านเจดีย์3องค์แล้วอาเธอร์กำลังจะเดินไปที่เจดีย์3องค์นะคะเรามีใบย่อสำเร็จไม่ว่าเจดีย์3องค์จ้าที่ขายขอพรแล้วขอเด็กยอดเก็บใส่ในกระเป๋าตังค์เป็นสิริมงคลขวัญกระเป๋าขวัญถุงจ้าเจดีย์องค์แรกที่นี่นะคะอยู่ซ้ายมือองค์แรกขอเรื่องเกี่ยวกับการงานพูดเหมือนกันเลยที่จริงเราเตรียมพาสปอร์ตมาด้วยนะจะข้ามไปด่านพม่าแต่อดข้ามค่ะเขาบอกเขายังไม่เปิดให้ข้ามตั้งแต่โควิดแล้วก็เลยมาช้อปปิ้งงานไม้อันนี้จะบอกไว้เลยว่าถูกมากคุณแม่ก็ซื้อมาเหมือนกันถูกแล้วอันนี้ก็แพงมากด้วย พอเที่ยวด่านเจดีย์3องค์เสร็จเราก็ขับรถกลับนะคะตอนเราก็มาแวะน้ำตกเกริงกระเวียด้วยนะคะชื่อเรียกยากมากเลยเธออยากเล่นน้ำตกเธอบอกว่าเธออยากกระโดดน้ำแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้กระโดดหรอกค่ะเพราะว่าน้ำเย็นแค่เอาเท้าจุ่มก็ไม่ไหวแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำตกสะอาดมากคุณแม่ก็ยังอยากจะเล่นเลยแต่ว่าไม่ได้เล่นมีอาหารขายด้วยนะคะที่นี่มีอาหารขายมีเครื่องดื่มขายน้ำตกก็สวยดีนะคะใครที่ไปเที่ยวข้างบนสังขบุรีมาแล้วสะพานมอญมาแล้วพอขากลับก็แวะได้นะคะแต่ช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อยนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพเด็กๆด้วยเธอมาทริปงวดนี้สนุกมากนะคะเพราะว่าได้กินอิ่มนอนหลับเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะฝากติดตามพวกเรา Arthur Family ด้วยนะคะ Arthur family